เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาแจกโปรเกม Attack on Titan นะครับ แต่ว่าคลิปเมื่อกี้ผมลืมเปิดเสียงก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนโอเคเริ่มเกมได้ก็ครั้งนี้ผมจะเล่นเป็นเอเลนเยเกอร์